เธอเห็นเลข11บ่อยๆใช่ไหมอย่าเพิ่งมองข้ามมันไปนะเพราะนั่นไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาแต่มันคือประตูที่บางคนมองไม่เห็นเลยทั้งชีวิตแต่เธอกลับมองเห็น11คือการกระซิบจากจักรวาลว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่เธอจะเลือกเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่เวอร์ชั่นที่คนอื่นต้องการถึงเวลาแล้วที่เธอจะกล้ารักตัวเองทั้งในวันที่สวยงามและวันที่แตกสลายเธอรู้สึกไหมเหมือนมีบางอย่างอยู่เบื้องหลังความบังเอิญนี้บางอย่างที่เฝ้าดูเธออยู่เงียบๆ11คือพลังที่เปิดขึ้นมาในช่วงเวลาสั้นๆเหมือนประตูแห่งแสงที่รอแค่เธอกล้าก้าวข้ามไปถ้าเธอเห็นมันอีกครั้งหลับตาแล้วอธิษฐานเถอะเพราะประตูมันเปิดอยู่จริงๆ